ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องพิมพ์3มิติในยุคนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองแค่สเปคในกระดาษเพียงอย่างเดียวนะคะเราอาจจะต้องมองไปถึง Ecosystem ความเสถียรประสบการณ์การใช้งานและก็ความคุ้มค่าในระยะยาวค่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ Community ของการใช้งานเครื่องพิมพ์เองค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Journey ค่ะความเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะตั้งโจทย์คล้ายๆกันก็คืออยากมองหาเครื่อง 3D Print ในงบที่ไม่แรงหรือว่าเป็นมือใหม่ที่อยากจะได้เครื่องพิมพ์สักเครื่องหนึ่งแล้วก็ลังเลระหว่าง2รุ่นนี้นะคะก็คือ Bambu Lab A1 กับ SparkX i7ก่อนที่เราจะเข้าไปทดสอบแล้วก็ไปดูเครื่องพิมพ์อย่างจริงๆจังๆนะคะปามจะขอเกริ่นภาพรวมของ2เครื่องพิมพ์นี้ว่ามันเป็นยังไง2รุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์ประเภทเดียวกันค่ะก็คือ FDM มันจะเกิดจากการที่เราเอาพลาสติกเป็นม้วนนะคะล้อมละลายผ่านตัวชุดทำความร้อนของมันแล้วพิมพ์ออกมาเป็นทีละเลเยอร์นะคะโดยที่ทั้ง2รุ่นนะคะในเว็บ Official ของ Creality กับ Bambu Lab เองเนี่ยราคาจะอยู่ที่299เหรียญนะคะแต่ถ้าเป็นชุดคอมโบที่มาพร้อมกับ Color System ของจะอยู่ที่399เหรียญค่ะทั้งนี้นะคะต้องเช็คราคาเป็นช่วงเนาะเพราะว่ามันก็จะมีโปรโมชั่นหรือว่าราคาที่ไม่เท่ากันในแต่ละร้านนะคะในที่ไทยก่อนซื้อก็ต้องเช็คดูอีกทีค่ะนอกจากราคาจะใกล้เคียงกันแล้วนะคะขนาดพื้นที่พิมพ์เนี่ยก็ใกล้เคียงกันค่ะโดยที่ตัว Bambu Lab A1 เนี่ยจะมีขนาดพิมพ์อยู่ที่256มิลลิเมตรทั้งด้านกว้างยาวแล้วก็ด้านสูงนะคะ i7 เนี่ยจะมีกว้างคูณยาวอยู่ที่260มิลลิเมตรแล้วก็มีความสูงอยู่ที่255มิลลิเมตรค่ะทั้ง2รุ่นนี้นะคะพิมพ์วัสดุมาตรฐานได้เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ PLA PETG แล้วก็ TPU ค่ะแต่จุดที่สร้างความแตกต่างระหว่าง2รุ่นนี้นะคะก็คือช่วงเวลาที่เขาเปิดตัวเราต้องบอกตามตรงว่าตัว A1 เนี่ยเปิดตัวตอนปี 2023 ช่วงปลายปีนะคะประมาณเดือนธันวาคมซึ่งณเวลานั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็อัปเกรดตัวซอฟต์แวร์การใช้งานแล้วก็เกิดเป็นคอมมูนิตี้การใช้งานขนาดใหญ่นะคะมีการแชร์ไฟล์การอัปโหลดไฟล์ TD ให้สามารถใช้ฟรีใน Makerverse ได้นะคะแต่ว่าตัว A1 เนี่ยตอนซื้อมานะคะมันจะยังไม่พร้อมใช้งานนะมันจะต้องมาประกอบเองอีกนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ยากเกินไปค่ะเราสามารถทำตามได้นะคะในขณะที่ SparkX i7 ค่ะเป็นเครื่องที่เพิ่งจะออกมาเมื่อต้นปี 2026 นี้แล้วก็เป็นเครื่องที่พร้อมใช้งานนะคะแบบว่าเปิดกล่องออกมาใช่ไหมแกะกล่องออกมาเสียบสายปุ๊บนิดหน่อยก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะซึ่งความสดใหม่นี้เนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยี AI ที่เข้ามาช่วยตรวจจับการทำงานทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นซึ่งมันจะแก้เพนพอยต์ให้กับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นได้ดีมากค่ะและแน่นอนค่ะอีกจุดสำคัญหนึ่งที่ทุกคนยอมจ่ายเพื่อปริ้นหลายสีเนี่ยก็คือ Color Combo ใช่ไหมคะทาง Bambu Lab เนี่ยจะชื่อว่า AMS Lite ค่ะซึ่งเป็นระบบเปิดนะคะมันก็จะมีแกนหมุนนะแล้วก็สามารถคุมการหมุนของเส้นได้โดยที่ให้เส้นเนี่ยมันฟีดเข้าที่หัวปริ้นได้แบบเนียนนะคะส่วนทาง SparkX i7 นะคะจะมาพร้อมกับชุดที่ชื่อว่า CFS Lite ค่ะซึ่งชุดนี้เนี่ยจะเป็นระบบปิดนะคะข้อดีของระบบปิดก็คือมันช่วยป้องกันความชื้นได้ในระดับหนึ่งค่ะพร้อมกับมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในตัวกล่องมันด้วยนะคะซึ่งมันก็จะเหมาะกับการทำงานที่บ้านเราอะเพราะว่าเขตที่ไทยเป็นแบบร้อนชื้นใช่ไหมคะมันก็จะส่งผลต่อฟิลาเมนต์แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือระหว่าง Ecosystem ที่ครองตลาดมายาวนานกับความสดใหม่ที่มาพร้อมกับ AI เนี่ยแบบไหนให้คุณภาพการพิมพ์หรือว่ามีความแตกต่างทางด้านการใช้งานยังไงนะคะในคลิปนี้เราก็จะไปเจาะลึกกันทีละประเด็นค่ะอันแรกนะคะคือเรื่องของโครงสร้างแล้วก็งานดีไซน์ตัวบอดี้ของเครื่องพิมพ์เองค่ะซึ่งมันเป็นประตูแรกที่ทำให้เรามองเห็นเครื่องพิมพ์เนาะเวลาเราแกะกล่องออกมาอย่างที่ปามเกริ่นไปตอนแรกนะคะว่าตัว SparkX i7 เนี่ยเราแกะกล่องออกมาปุ๊บเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้แต่ตัว Bambu Lab A1 ยังต้องใช้เวลาประกอบค่ะแต่ใช้เวลาไม่นานนะคะประมาณ20นาทีเนาะดูจาก
คลิป YouTube ช่องปาล์มก็ได้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะคะแต่พอประกอบเสร็จนะคะเราเอา2เครื่องเนี่ยมาวางข้างๆกันนะคะคือปริมาตรของมันเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากเลยค่ะจากตัวเครื่องเองอย่างเดียวนะคะตัว Bambu Lab A1 เนี่ยจะอยู่ที่465คูณ410คูณ430มิลลิเมตรค่ะน้ำหนักตัวเครื่องนะคะจะอยู่ที่ 8.3 กิโลกรัมค่ะโดยที่ i7 เนี่ยมีขนาดตัวเครื่องที่470คูณ423คูณ456มิลลิเมตรค่ะน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 9.12 กิโลกรัมค่ะมันก็จะหนักกว่านิดนึงแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะดูแน่นกว่านิดนึงค่ะทุกคนซึ่งความใหญ่นี้แหละปั๊มว่ามันแลกมากับพื้นที่การพิมพ์ที่เพิ่มขึ้นทีนี้เรามาดูรอบตัวเครื่องกันค่ะว่ามันมีดีไซน์ยังไงแล้วก็เขาให้พอร์ตอะไรมาบ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าของตัวเครื่องค่ะฝั่ง Bambu Lab A1 เนี่ยจะดีไซน์มาแบบเรียบๆคลีนๆจะมีช่องใส่ micro SD card ค่ะซึ่งเอาไว้เซฟงานแล้วก็เอาไว้เก็บงานที่เครื่องปริ้นสามารถเรียกใช้ค่ะในนี้ก็อย่าเอาออกนะคะเอามันไว้อยู่ตรงนั้นแหละในขณะที่ i7 นะคะตัวด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีช่องนะคะแต่ว่าจะเป็น Light Bar แทนซึ่งไอตัว Light Bar นี้นะคะเอาไว้แสดงสถานะการทำงานของเครื่องค่ะด้านข้างขวานะคะทั้งคู่เนี่ยจะเป็นจอควบคุมค่ะจอควบคุมของเขาเนี่ยเป็นระบบ Touch Screen เหมือนกันนะคะ A1 เนี่ยจะมีขนาด 3.5 นิ้วค่ะเราสามารถที่จะพับเก็บได้และ UI สบายตานะคะฟอนต์ใหญ่เห็นชัดค่ะส่วนของ i7 เนี่ยจะมีขนาดที่กระทัดรัดลงมาค่ะอยู่ที่ 2.85 นิ้วกลางแล้วก็พับได้ค่ะด้านหลังของ A1 นะคะปลั๊กแล้วก็สวิตช์ไฟเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพอร์ต4พิน2พอร์ตค่ะพอร์ตหนึ่งเราจะไว้ต่อกับ AMS และอีกอันนึงเราจะเอาไว้ต่อกับอุปกรณ์เสริมค่ะส่วนของ i7 นะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กไฟค่ะแต่ว่าจะอยู่มุมซ้ายค่ะแล้วก็สวิตช์ไฟก็อยู่มุมซ้ายเช่นเดียวกันค่ะส่วนทางด้านฝั่งซ้ายนะคะของ A1 เนี่ยก็จะเรียบไม่ได้มีอะไรค่ะทางของ Clarity Spark X นะคะจะมีพอร์ต6พิน1พอร์ตแล้วก็ USB ให้1พอร์ตค่ะระบบแกนขับเคลื่อนที่แตกต่างกันค่ะของ2ตัวนี้เนี่ยโครงสร้างเป็นแบบ Base Slinger คล้ายกันใช่ไหมคะจุดที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือตัวแกน Y ค่ะก็คือแกนหน้าหลังเนี่ยมันมีขนาดที่ไม่เท่ากันของตัว i7 เนี่ยจะมีความหนากว่าค่ะตัวแกนเหล็กที่เขาให้มานะคะแล้วก็อยู่ด้านนอกของเครื่องปริ้นค่ะทำให้เราดูแลรักษาง่ายแต่ในทางกลับกันของ A1 เนี่ยมันจะอยู่ข้างในเครื่องปริ้นทำให้เครื่องปริ้นเนี่ยดูคลีนดูสะอาดนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องเปิดดูบ้างนะคะข้างในเผื่อว่าจะมีเศษพลาสติกเนี่ยตกลงไปค่ะเราจะได้มองเห็นแล้วก็ทำความสะอาด2รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนโนโซได้ตรงตัว Hot End นะคะเปลี่ยนตั้งแต่ 0.2 มิลลิเมตรจนถึง 0.8 มิลลิเมตรค่ะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่าเราต้องการโมเดลต้องการปริ้นความละเอียดแค่ไหนทั้ง2เครื่องเนี่ยจะแถมโนโซมาให้ที่ขนาด 0.4 มิลลิเมตรค่ะก็คือซื้อมาพร้อมปริ้นพร้อมใช้งานได้เลยค่ะเรายังไม่ต้องหาอะไรหรือว่าหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะคะกล้อง built-in และระบบตรวจจับนะคะทั้ง2รุ่นเนี่ยมีมาให้ค่ะโดยทาง Bambu Lab เนี่ยจะให้ความละเอียดสูงสุดถึง 1080p นะคะมีไฟด้วยเอาไว้ดูการทำงานแบบ real time ค่ะฝั่ง i7 เนี่ยก็จะมีเหมือนกันค่ะแต่อยู่ทางฝั่งซ้ายค่ะความละเอียดเนี่ยก็จะ drop ลงมานิดนึงนะคะอยู่ที่ 720p แต่ว่าถ้าเราดูการทำงานแบบ real time แล้วเนี่ยตัว frame rate ของ i7 จะสูงกว่าค่ะแต่จุดที่ i7 ชดเชยมานะคะจากเรื่องของความละเอียดเนี่ยปาล์มคิดว่าเป็นระบบ AI ตรวจจับที่เขาใส่มาค่ะอย่างเช่นตัว Spaghetti Detection ถ้าหากว่าเราปริ้นแล้วมันออกมาเป็นเหมือนใยแมงมุมที่เกิดจากปัญหาเส้นชื้นหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเครื่องมันก็จะแจ้งเราหรือแม้กระทั่งว่าเราใส่เพลทแล้วมันไม่ตรงนะคะมันไม่ตรงอยู่ในช่องของมันอ่ะมันก็แจ้งเตือนเราค่ะซึ่งมันมีความฉลาดมากส่วนฟีเจอร์มาตรฐานอื่นๆอย่างเช่นตรวจจับเส้นฟิลาเมนต์หมดหรือตรวจจับเส้นที่พันกันนะคะทั้ง2รุ่นเนี่ยมีเหมือนกันเลยค่ะมาต่อกันในเรื่องของระบบวัสดุหรือว่าที่เรียกว่าฟิลาเมนต์ค่ะทั้ง2รุ่นนี้นะคะปริ้นวัสดุพื้นฐานได้เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็น PLA นะคะที่เหมาะกับงานใช้งานทั่วไปงานที่อยู่ในบ้านนะคะที่ไม่ได้โดนความร้อนมากมาย
หรือ2นะคะ PETG หรือว่า PETG วัสดุนี้จะมีความยืดหยุ่นสูงกว่าค่ะแล้วก็ทนความร้อนเหมาะกับการใช้งาน outdoor ด้วยค่ะหรือว่าเป็นวัสดุที่มีกลไกแบบระบบล็อกอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถยืดหยุ่นได้ดีกว่าหรือวัสดุที่3นะคะที่เรียกว่า TPU ที่เป็นวัสดุยางค่ะซึ่งในนี้เนี่ยมันจะไม่เหมาะกับการใช้กับตัว AMS Lite หรือ CFS Lite คือมันจะไม่ดึงเส้นเข้าไปเลยค่ะเราจะต้องต่อแบบ external spool เข้าไปนะคะซึ่งก็มาร์กไว้แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปรีเสิร์ชเพิ่มเติมได้นะคะในจุดนี้เนาะเอาเป็นว่า3 material นี้นะคะ PLA PETG และ TPU ใช้ได้เหมือนกันแต่ทางฝั่งของ A1 เนี่ยจะมี material พิเศษที่ชื่อว่า PVA ค่ะเป็น material ที่เป็น support ที่ละลายน้ำได้คือเราสามารถใช้วัสดุนี้เนี่ยมาเป็นตัว support ในชิ้นงานของเราเอาไปจุ่มน้ำแล้วมันจะละลายออกมาโดยที่ไม่ได้ทิ้งริ้วรอยอะไรที่งานเราค่ะแต่ว่าทางของ i7 เนี่ยปั๊มยังไม่เจอข้อมูลนี้นะคะทั้ง2รุ่นนี้นะคะรองรับ RFID ค่ะ RFID เนี่ยมันช่วยให้มือใหม่อย่างเราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะก็คือมันจะมีข้อมูลของเส้นฟิลาเมนต์นั้นอย่างเช่นชนิดไหนนะคะ PLA PETG สีอะไรนะคะแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมี RFID ของตัวเองไม่สามารถใช้ข้ามยี่ห้อได้นะคะแต่จุดที่น่าสนใจคือ RFID ของทั้ง2อันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไม่เหมือนกันค่ะอันแรกเนี่ยของ A1 นะคะเขาจะอยู่ที่ตัวเส้นค่ะซึ่งตัวเส้นที่เราซื้อมานะคะมันจะมีแบบมากับสปูนะคะมากับม้วนกับแบบที่มีแต่รีฟิลซึ่งเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนแค่เส้นอย่างเดียวเรา reuse ปูได้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดการใช้งานใช่ปะประหยัดเงินเวลาซื้อมาก็จะซื้อมาแต่เส้นแต่ทางของ i7 เองนะคะ RFID จะอยู่ที่สปูเลยนะคะไม่สามารถจะรีฟิลได้ทำให้เราต้องซื้อมาใหม่ทั้งอันค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างของ RFID นะคะแต่ถามว่าเราใช้ฟิลาเมนต์ยี่ห้อนอกได้ไหมนะคะทั้ง2อันเราสามารถใช้เส้นฟิลาเมนต์ยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะกับ2เครื่องปริ้นนี้แต่เราอาจจะต้องเข้าไปดูการตั้งค่าของมันค่ะก็คือบางยี่ห้อเนี่ยจะมีสเปคความร้อนหรือว่าสเปคโฟลว์เรทการไหลไม่เหมือนกันนะคะโดยที่ส่วนมากเนี่ยแต่ละผู้ผลิตของเส้นฟิลาเมนต์เนี่ยเขาก็จะมีสเปคแจ้งไว้ในเว็บไซต์ทางการของเขาค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยต้องไปปรับตั้งค่านิดนึงก็มันก็จะมีขั้นตอนเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็สามารถทำได้ค่ะมากันต่อในระบบการพิมพ์หลายสีก็คือ Multi Color Printing นั่นเองค่ะทั้ง2แบรนด์นะคะใช้ระบบการสลับเส้นฟิลาเมนต์ค่ะจะยังไม่ใช่การผสมสีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรามีฟิลาเมนต์สีอะไรมันก็จะปริ้นมาเป็นสีนั้นค่ะโดยที่ตัว Multi Color System ของเขาเนี่ยจะมีชื่อเรียกต่างกันโดยในฝั่งของ Bamboo Lab ค่ะจะเรียกว่า AMS และทางฝั่งของ i7 เนี่ยจะเรียกว่า CFS ค่ะสำหรับใครที่ซื้อเครื่องเปล่าไปแล้วก็อยากปริ้นหลายสีนะคะก็สามารถทำได้นะคะด้วยการที่ตั้งค่าในสไลเซอร์ว่าให้เปลี่ยนฟิลาเมนต์นะคะซึ่งเราจะต้องเข้าไปเปลี่ยนเส้นหรือว่าโหลดเส้นเองนะคะ A1 เนี่ยจะเป็นแบบระบบเปิดซึ่งมันก็ทำให้เราใส่เส้นฟิลาเมนต์ได้ง่ายนะคะข้อดีของมันก็คือการหมุนของมันที่เป็นแกนนะคะมันจะช่วยล็อกให้การป้อนเส้นฟิลาเมนต์เข้าหัวปริ้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างสมูทก็คือมันจะไม่ค่อยมีโอกาสที่เส้นมันจะพันกันนะคะเพราะว่ามันควบคุมการป้อนเส้นได้แต่ข้อควรระวังก็คือเรื่องความชื้นนั่นแหละค่ะบางคนเนี่ยก็จะปริ้นตัว enclosure ที่เป็นตัวป้องกันมาใส่ใช่ไหมคะแต่มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนเส้นได้ยากและอีกอย่างหนึ่งคือตัว AMS Lite นะคะเราสามารถที่จะ modify ทั้งชุดของมันเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนเครื่องพิมพ์ได้มันก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ของเราค่ะแต่ว่าสปูด้านหลังเนี่ยก็จะใส่ยากนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องระวังด้วยว่าให้ใส่แน่นพอเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดออกมาระหว่างการปริ้นค่ะส่วนทางฝั่งของ i7 ค่ะตัวของ CFS Lite เนี่ยเป็นระบบปิดใช่ไหมคะอย่างที่กล่าวไปช่วงต้นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันดูเป็นชิ้นเป็นอันค่ะทุกคนคือมันเป็นกล่องแยกอันนึงใช่ไหมแล้วก็เครื่องปริ้นอีกอันนึง CFS Lite นี้นะคะมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นอยู่ในกล่องด้วยค่ะ
เราสามารถที่จะตรวจได้ผ่านทางซอฟต์แวร์นะคะก็คือ Clarity Print ค่ะนอกจากนี้เรายังใส่สารกันชื้นเพิ่มได้อีกด้วยค่ะซึ่งจะช่วยป้องกันเรื่องความชื้นได้เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราค่ะแม้ว่าระบบกล่องเนี่ยจะกันความชื้นได้ดีนะคะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างค่ะอันแรกก็คือเวลาฟิลาเมนต์มันป้อนเข้าไปนะคะเราใส่ฟิลาเมนต์ง่ายก็จริงนะคะแต่ว่าข้างในกล่องเนี่ยมันไม่ได้มีแกนควบคุมการหมุนค่ะเพราะฉะนั้นจังหวะที่เส้นมันถอยหลังมาเวลาเครื่องมันคืนเส้นใช่ไหมคะมันก็จะมีโอกาสที่เส้นพันกันได้นิดนึงและอีกอันนึงคือตัวล็อกเส้นที่เป็นตัวป้อนเส้นให้ไปข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ยมันจะมีเสียงในการปิ้นค่ะก็คือมันจะค่อยๆปล่อยเส้นเข้าไปใช่ไหมคะแล้วมันจะมีเสียงแบบแครกระหว่างการปิ้นมีบางคนที่ทำตัว modify ยกตัว CFS เนี่ยไปไว้บนเครื่องปิ้นเหมือนกันนะหลังจากที่เราดูเรื่องฮาร์ดแวร์กันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องซอฟต์แวร์กันบ้างค่ะคือเวลาเราจะปิ้นโมเดลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไฟล์ 3D ที่เรา export มาจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไฟล์โมเดลสามมิติต่างๆเนี่ยเข้าไปเครื่องปิ้นแล้วให้เครื่องปิ้นทำงานเนี่ยมันทำไม่ได้นะคะมันจะต้องผ่านโปรเซสตรงกลางที่เรียกว่าสไลเซอร์ก่อนค่ะซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเขาจะเอาโมเดลมาปุ๊บแล้วทำการคำนวณซิมูเลตว่าเครื่องปิ้นเนี่ยจะทำงานยังไงนะคะเพราะว่ามันมีการทำงานไปซ้ายไปขวาใช่ไหมแล้วก็ขึ้นข้างบนมันจะเดินทางยังไงแล้วก็ป้อนเส้นปิ้นยังไงอันนี้จะเรียกว่าการสไลซิ่งค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเซฟไฟล์เป็น G code แล้วให้เครื่องปิ้นเนี่ยอ่านไฟล์ G code แล้วปิ้นออกมาอันนี้ก็คือภาพรวมโปรเซสของการปิ้นทั้งหมดนะคะและซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในการสไลซ์นะคะก็จะเรียกว่าสไลเซอร์ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยมีสไลเซอร์เป็นของตัวเองค่ะอย่างทางของ A1 นะคะจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Bamboo Studio ค่ะแล้วก็ทางฝั่งของ Creative จะชื่อว่า Creative Print ค่ะทั้ง2ตัวนะคะมี UI ก็คือ User Interface ที่หน้าตาคล้ายกันมากอันนึงเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งซ้ายเป็นหลักอีกยี่ห้อนึงก็อยู่ทางฝั่งขวาเป็นหลักนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าอินเทอร์เฟซของโปรแกรม Bamboo Studio ค่ะซึ่งในนี้เนี่ยเราจะสามารถสร้างวัตถุได้นะคะด้วยการคลิกขวานะคะเลือก Add Primitive เราสามารถเล่นกับตัว Cube Cylinder แล้วก็ตัว Sphere พวกนี้ได้นะคะสามารถสร้างเป็นพวงกุญแจเล็กๆได้ค่ะอย่างเช่นอันนี้ปั๊มสร้าง Cylinder มาใช่ไหมคะถ้าขยับก็คือกดที่ตรงนี้ค่ะ Move นะคะแล้วก็แกน x เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะคะแกน y ก็จะเป็นสีเขียวส่วนแกน z เนี่ยขึ้นลงก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะโดยที่เราสามารถจะหมุนนะคะหรือว่าสามารถที่จะ scale ได้นะคะจากตัวคำสั่งข้างบนนะคะการปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะมี quality strength speed support แล้วก็อื่นๆนะคะซึ่งอยู่ด้านซ้ายซึ่งตรงกันข้ามกันกับ Creative Print ค่ะอันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม Creative Print นะคะเราก็สามารถจะคลิกขวานะคะแล้วก็สร้างพวกรูปทรงพื้นฐานได้นะคะอย่างเช่นอันนี้ปาล์มสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะการหมุนของมันเนี่ยจะใช้เมาส์ขวาค่ะทุกคนโดยที่เราก็จะสามารถทำการเลื่อนได้นะคะแกน x ก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมค่ะแกน y หน้าหลังก็เป็นสีเขียวค่ะส่วนแกน z ขึ้นลงก็เป็นสีน้ำเงินค่ะคำสั่งอื่นๆอย่างเช่นการหมุนนะคะก็จะอยู่ในนี้เช่นกันแต่คำสั่งที่ขยายเนี่ยจะอยู่ถัดไปค่ะถัดไปอีกเยอะเลยนะก็คือ scale ตรงนี้คือถ้าเราจับพวกคำศัพท์ได้ค่ะไม่ว่าตำแหน่งของคำสั่งอยู่ไหนเนี่ยเราก็สามารถจะทำได้ค่ะการตั้งค่าต่างๆของโปรแกรมนี้จะอยู่ด้านขวาค่ะทุกคนซึ่งมันก็จะมีแท็บที่ชื่อว่า quality strength speed support เหมือนกันเลยค่ะซึ่งถ้าเราใช้งานเป็นนะคะการที่จะสลับใช้2อันเนี่ยไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ว่าตำแหน่งของคำสั่งเนี่ยจะอยู่ต่างกันเท่านั้นค่ะแต่สำหรับสายโปรคนไหนที่อยากใช้ Third Party Slicer นะคะก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะแต่ส่วนตัวของปาล์มเนี่ยปาล์มยังไม่เคยใช้ Third Party Slicer ค่ะปาล์มใช้แค่2ตัวนี้เท่านั้นก็คือ Bamboo Studio กับ Creative Printทั้ง2รุ่นนี้นะคะนอกจากจะใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ได้แล้วทั้งในระบบ Windows และ Mac OS ก็ยังสามารถใช้ในมือถือได้เช่นกันทั้ง Android และก็ iOS ค่ะ
โดยที่ A1 เนี่ยจะใช้แอปที่ชื่อว่า Bamboo Handy ค่ะในแอปเนี่ยเราสามารถตั้งค่าการปริ้นได้นะคะหรือว่าดาวน์โหลดโมเดลที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Makerworld ได้ค่ะดาวน์โหลดมาแล้วก็สั่งปริ้นในมือถือได้เช่นกันค่ะในฝั่งของ i7 นะคะก็จะมีแอปเหมือนกันนะคะชื่อว่า Creality Cloud ค่ะก็จะสามารถดาวน์โหลดโมเดลที่อยู่ใน Creality Cloud ได้ค่ะแต่ว่า Creality Cloud เนี่ยค่ะจะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือเราสามารถทำการสไลด์ได้ค่ะแต่ว่าปามลองเสิร์ชดูนะคะตอนนี้เนี่ย SparkX i7 เนี่ยจะยังไม่ได้รองรับการสไลด์ในมือถือนะคะอาจจะต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ในรุ่นถัดๆไปค่ะมาถึงหัวข้อถัดไปค่ะก็คือการถ่าย Time Lapse วิดีโอค่ะคือสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดปามเข้ามาในวงการ 3D Print เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าปามเห็นตัวที่มันปริ้นแล้วมันโชว์แบบการเติบโตของการปริ้นน่ะโดยที่ทั้ง2เครื่องปริ้นนะคะ A1 กับ i7 เนี่ยสามารถใช้กล้อง built-in ที่อยู่ในตัวของมันเนี่ยทำ Time Lapse วิดีโอได้แต่มุมที่ได้นะคะมันก็จะอยู่ตรงล็อกอยู่บริเวณนั้นเนาะกล้อง built-in ของทาง A1 เนี่ยอยู่ที่ 1080p ใช่ไหมเราจะได้ความละเอียด 1080 i7 เนี่ย 720p ค่ะทีนี้มาดูข้อจำกัดของการถ่าย Time Lapse บ้างค่ะตัว A1 เนี่ยเนื่องจากมันมี2พอร์ตที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมคะเราสามารถต่ออุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Bamboo Lab Time Lapse Kit ได้เราจะได้ภาพมุมมองอื่นที่ไม่ใช่มุมมองกล้อง built-in ไม่ว่าจะใช้มือถือใช้ iPad หรือว่าใช้กล้อง DSLR กล้อง mirrorless ก็ใช้ได้นะคะและมีความละเอียดที่มากกว่าส่วนทางฝั่ง i7 ค่ะด้วยความที่ปามพยายามหาวิธีถ่าย Time Lapse มาเนี่ยปามก็ยังหาไม่เจอค่ะทุกคนปามก็เลยส่งเมลไปถามทาง Customer Service ของ Creality เขาก็ตอบเมลกลับมานะว่าตอนนี้ฟีเจอร์นี้ก็ยังไม่ได้รองรับกับตัว i7 ค่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมีการอัปเดตในอนาคตหรือมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปมาถึงในส่วนที่ทุกคนรอคอยค่ะนั่นก็คือคุณภาพการพิมพ์ในนี้เนี่ยปามก็จะพิมพ์ทั้งสีเดียวแล้วก็แบบหลายสีนะคะปามจะใช้ค่า default ทั้งหมดแล้วก็ใช้โมเดลเดียวกันที่โหลดมาจากที่เดียวกันค่ะอันนี้เนี่ยปามใช้โมเดลที่ชื่อว่า Benchy นะคะก็คือเข้าไปโหลดที่ benchy.com นะคะแล้วก็ import เข้ามาเลยไม่ปรับค่าอะไรเลยแล้วก็ใช้ฟิลาเมนต์ของยี่ห้อนั้นๆค่ะโดยที่ปามจะมีฟิลาเมนต์สีขาวของ Bamboo Lab แล้วก็ฟิลาเมนต์สีขาวของ Creality ค่ะที่เป็นตัว Hyper PLA ค่ะสเปคฮาร์ดแวร์ก็คือดั้งเดิมเลยค่ะ Nozo 0.4 นะคะแล้วก็ไม่ปรับค่าอะไรเลยหลังจากกดสไลด์นะคะเราจะเห็นว่าตัว Bamboo Lab A1 เนี่ยจะบอกเวลาการปริ้นหมดเลยนะคะรวมถึงการเตรียมไฟล์การถ่าย Time Lapse การปริ้นโมเดลแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดที่ 49.42 วินาทีค่ะทั้งนี้นะคะมาฝั่งของ SparkX i7 ค่ะจะแจ้งแค่เวลาการปริ้นเท่านั้นก็คือ 46 นาที 6 วินาทีค่ะโดยทั้งคู่นะคะจะใช้ฟิลาเมนต์เท่ากันเลยค่ะอยู่ที่ 11.74 กรัมค่ะก่อนที่จะเริ่มปุ่มสั่งพิมพ์เนี่ยปั๊มได้ทำการคาลิเบรตไปแล้วนะคะโดยที่กดคาลิเบรตแบบออโต้ทั้ง2เครื่องค่ะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการปริ้นนะคะด้านซ้ายก็คือ A1 ค่ะส่วนด้านขวานะคะก็คือ i7 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวกันก่อนนะคะอันนี้ด้านข้างนะคะส่วนดีเทลตรงหลังคานะคะเรามาดูกันในกล้องเนี่ยก็น่าจะเห็นดีเทลพอสมควรนะตรงที่เลเยอร์มันอันนี้เป็นของ A1 นะคะที่เลเยอร์มันเปลี่ยนนะคะตอนที่มันปรับระดับตรงเนี้ยอันนี้ก็เก็บดีเทลดีนะด้านท้องใต้ท้องเรือนะคะมาดูของ i7 ที่สมูทตรงเนี้ยเพราะว่าก็ทำได้ดีเหมือนกันนะนี่ก็เป็นใต้ท้องเรือจากที่สังเกตเห็นนะคะ2ตัวนี้
A1 และ i7 ตัวนี้เนี่ยจะมีความคมของเส้นเยอะกว่าค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ที่เส้นมันเปลี่ยนความเร็วนะเห็นเป็นรอยชัดเลยแล้วทุกเส้นเนี่ยคือตรงส่วนของ i7 ค่ะตัวนี้เนี่ยมันจะทำการมันจะขรุขระนิดนึงค่ะแต่มันช่วยเบลนด์ปรับระดับให้โมเดลเนี่ยดูสมูทกว่าเห็นปะคือตัวนี้เนี่ยมันก็มีเส้นที่มันเปลี่ยนเห็นความเร็วที่เปลี่ยนไปนะคะแต่ว่ามันเห็นน้อยกว่าไม่รู้เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างนะคะหรือว่าชอบตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะคะและนี่ก็คือผลที่ปั๊มเทสได้ค่ะจากเรือเบนชี่โมเดลเดียวกันค่า default ไม่ได้ปรับอะไรเลยค่ะจบจากงานปริ้นสีเดียวไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูแบบปริ้นหลายสีกันบ้างค่ะหลังจากที่ได้โมเดลแล้วนะคะปั๊มก็ Import เข้าไปในสไลเซอร์เลยค่ะโดยที่ปั๊มตั้งค่าแค่ตัว Support แล้วก็ตัว Prime Tower ค่ะส่วนเส้นที่ใช้นะคะทั้ง2เครื่องปริ้นเนี่ยปั๊มใช้สีขาวจาก Creality ค่ะแล้วก็สีดำกับชมพูจาก Bamboo Lab ค่ะและจากที่สังเกตนะคะตัว Default ของแต่ละโปรแกรมเนี่ยให้ค่าการปริ้นไม่เหมือนกันค่ะปั๊มก็เลยต้องจูนเพื่อให้มันตรงกันทั้งค่าของ Print Speed First Layer โดยที่ปั๊มจะใช้ Layer Height ที่ 0.28 นะคะเพื่อความเร็วในการพิมพ์หลังจากที่กดสไลด์แล้วนะคะก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยคำนวณเวลาที่ใช้ในการพิมพ์ให้เราค่ะโดยที่จะแบ่งเป็นการเตรียมไฟล์นะคะการปริ้น Time Lapse และก็ปริ้นโมเดลค่ะโดยที่ปริ้นโมเดลเนี่ยเป็น2ชั่วโมง30นาทีด้วยเวลาทั้งหมดที่ให้มานะคะก็คือ2ชั่วโมง43นาทีในทางกลับกันของ Creality Print ค่ะในนี้จะบอกแค่ printing time ก็คือเวลาที่ใช้ในการปริ้นเท่านั้นนะคะไม่ได้บอกเวลาการเตรียมและก็ไม่ได้บอกเวลาการถ่าย Time Lapse ด้วยค่ะซึ่งมันก็จะต่างกันอยู่ที่15นาทีถ้าหากว่าเราดูที่ printing time ทีนี้ลองมาดูการใช้ฟิลาเมนต์ของเขาบ้างค่ะทั้งการปริ้นซัพพอร์ตทิ้งฟิลาเมนต์ปริ้นทาวเวอร์นะคะทางฝั่ง Bamboo Lab คำนวณมาที่ 38.19 กรัมค่ะส่วนทาง Creality Print คำนวณมาที่ 31.67 กรัมค่ะก็ต่างกันอยู่ประมาณ6กรัมนะคะหลังจากเราได้ค่าสถิตินี้แล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าของจริงที่เขาทิ้งมาเนี่ยใช้เท่าไหร่นะคะพร้อมกับมาดูผลลัพธ์การพิมพ์พร้อมๆกันค่ะนี่ก็คือผลที่ได้มานะคะทีนี้เรามาดูโมเดลจากการปริ้นหลายสีกันบ้างนะคะอันนี้ก็คือ Baymax นะคะซึ่งปาล์มก็ไปโหลดมาจากในเน็ตเนาะอันนี้ก็คือรอบตัวของเขานะคะด้านหลังแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะความละเอียดเนี่ยปาล์มว่า2ตัวนี้พอๆกันแต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีสีที่มันซึมอยู่ข้างในค่ะทุกคนคือตั้งแต่เลเยอร์ที่มันปริ้นสีชมพูนะคะจะมีซึมอยู่ข้างในอันนี้ปาไม่แน่ใจว่าวิธีการตั้งค่าให้มันทิ้งเส้นไปให้หมดก่อนที่จะปริ้นสีเนี่ยตั้งยังไงนะคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยรู้ว่าตั้งยังไงก็คอมเมนต์บอกปาล์มหน่อยนะคะเดี๋ยวปาล์มจะได้ปริ้นอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าดูกันเรื่องดีเทลนะคะทุกคนดูชัดๆนะชอบตัวไหนต้องว่ามันชัดพอๆกันเลยอะถ้าไม่นับเรื่องสี Baymax ของเราและอีกอย่างหนึ่งนะคะตรงพุงเขาเนี่ยมันเป็นส่วนของ overhang นะคะตัวนี้เนี่ย A1 ทำได้ดีกว่าส่วนของ i7 เนี่ยน่าจะปาล์มอาจจะต้องเข้าไปแก้สไลเซอร์แต่นี่คือค่า default นะคะปาล์มปริ้นได้แบบนี้เลยทีนี้มาดูเรื่องของพลาสติกที่ทิ้งไปบ้างค่ะอันนี้คือพลาสติกที่ปาล์มเก็บมานะคะจากอันนี้เป็นจาก A1 แล้วก็อันนี้จาก i7 ค่ะปาล์มมีอุปกรณ์เสริมมานั่นก็คือตราชั่งนั่นเอง A1 นะคะในโปรแกรมนะคะคำนวณว่า A1 เนี่ยจะทิ้งพลาสติกอยู่ที่ 21.72 กรัมนะคะ
ส่วนทางฝั่งของ i7 นะคะในตัวสไลเซอร์เนี่ยบอกว่าอยู่ที่ 15.52 กรัมนะคะ i7 อยู่ที่ 23 ค่ะพอดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่าตัว i7 เนี่ยมันประหยัดกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าทั้ง2อันเนี่ยไม่ตรงกับในสไลเซอร์ที่แจ้งมาค่ะเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะทั้ง A1 และ i7 เลือกรุ่นไหนดีนะคะก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยเท่าที่เราเล่ามาในคลิปนี้นะคะคุณก็จะเห็นว่าไม่มีเครื่องไหนที่สมบูรณ์แบบ 100%ถ้าคุณเลือก A1 นะคะข้อได้เปรียบที่คุณได้ก็คือ Community ค่ะมีทั้งโมเดลโหลดฟรีเยอะมากใน Maker World นะคะแล้วก็มีกลุ่มผู้ใช้งานเยอะนะคะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือว่าในกลุ่มผู้ใช้งานใน Facebook เองก็จะมีการแชร์วิธีการแก้ปัญหากันอยู่ค่ะแต่ถ้าคุณเลือก i7 นะคะคุณก็จะได้ความสดใหม่ของฮาร์ดแวร์ความแข็งแรงและก็ระบบ AI ที่ช่วยตรวจจับค่ะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันสุดท้ายแล้วนะคะปั๊มว่าเลือกเครื่องที่ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะคือราคามันใกล้กันวัสดุการพิมพ์เหมือนกันพื้นที่การพิมพ์ก็ใกล้เคียงกันอยู่ที่ว่าคุณอะชอบแบบไหนแล้วล่ะค่ะแต่จะให้ปั๊มเลือก2ตัวนี้นะปั๊มว่าปั๊มเลือกยากแต่ปั๊มมีในใจแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าจะตรงใจกับเพื่อนๆหรือเปล่านะก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนระหว่าง Bambu Lab A1 และ Creality Spark X i7 ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะคลิปนี้ปั๊มใช้เวลาทำนานมากกว่าจะมาเล่าเรียบเรียงแล้วก็ถ่ายฟุตเทจนะคะขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับชมกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ฝากติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ